แล้วมาลายูเรียนกันมาแต่โบราณเมืองท่าใช้ฟังช่องทางการค้าทางทะเลคือคนหลากหลายชาติพันธุ์เป็นคนต้นเรงสนุกมันค่าแห่งการค้าสองฝั่งทะเลเอาไทยช่องแคมละกาหลากร้อยเรื่องราววิถีผู้คนทะเลภูเขาสุดยอดตาอาหารบ้านเรือนสวยงามราคาพี่น้องสงขลามาเที่ยวกันสงขลาโอเทลไม่มีเหงาเมื่อมาชมเดินเล่นเรียนร้องชมวิถีจิตและไทยเราสถานหลายหลากเกิดทับใจจะมีภาษาแค่ถูกและสงขลาเราที่นั่งออเราอยู่ที่นั่นชนโนอีกตาเมืองท่าอันดามันพี่นั่งจากข่าวปารานากันสงขลาสีสันผ่านการเวลาเมืองมรดกโลกอันล้ำค่าสุขสาเมื่อมาเยือนWelcome to see city lovely to Pakk Taii Design Peranakan pakai baju kebayan mari kita berjalan singgoda abang sayang bersama kita bersukaria adik abang sayang bersama mari kita berjoget menari Songkhla on town เมืองที่ต้องไปเที่ยวได้ตายใจให้ถึงวัน Welcome to see city lovely to Pakk Taii Design สงขลาทางเมื่อที่ต้องไปเที่ยวได้ใจไม่ถึงวัน Welcome to see city lovely to Pakk Taii Design Welcome to see Songkhla lovely to Pakk Taii Design Welcome to see Songkhla lovely to Pakk Taii Design Bye.